สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกิษณานะคะวันนี้พี่ปูจะมาชวนทำเมนูเนื้อนะคะเนื้อที่พี่ปูหมักไว้นะคะและในระหว่างที่รอเมนูเนื้อพี่ปูก็แช่ข้าวเหนียวนะคะปนกับข้าวเหนียวสีขาวเนี่ยนะคะสองสีปนกันออกมานุ่มๆเดี๋ยวนุ่มมากเลยแล้วพี่ปูก็อยากจะย่างเนื้อนะคะจะทำน้ำจิ้มแจ่วส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็จะทำเป็นเนื้อน้ำตกส่วนหนึ่งเรามาดูสักเมนูหนึ่งก็แล้วกันเนาะว่าวันนี้พี่ปูจะทำอะไรกินนะคะ อันนี้เป็นเรื่องจัดเตรียมเฉยๆนะคะเอามาชวนคุยนะคะนี่ไงคะที่พี่ปูหมักไว้นะคะพี่ปูจะมีคลิปของการหมักเนื้อย่างไว้นะคะมันทำให้มีเมนูถัดมานะคะเสียงเครื่องซักผ้าพี่ปูดังไหมล่ะพี่ปูเป็นแม่บ้านที่มี10 มือแบบทศกัณฐ์นะคะพี่ปูก็ทำนู่นทำนี่พี่ปูไปเรื่อยเปื่อยเดี๋ยวเราจะย่างกันแล้วเพราะว่าขี้เกียจตั้งเตาวันนี้นะคะบางวันเราอยากได้กลิ่นควันไฟแล้วก็ตั้งเตานะคะบางวันเราก็ขี้เกียจนะคะพี่ปูก็เหมือนคนทั่วไปขี้เกียจบ้างขยันบ้างพี่ปูจะใช้หม้ออบลมร้อนก็แล้วกันนะคะวันนี้เตาเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปนะคะเราก็ไปทำหน้าที่อื่นของเราก็แล้วกันพี่ปูก็จะเริ่มหั่นเครื่องปรุงนะคะโดยการเอาผักชีใบยาวนะคะที่แม่ปลูกไว้เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องสารพิษเนี่ยนะคะไม่มีค่ะฝีมือแม่นะคะปลอดสารพิษนะคะหั่นเตรียมไว้สำหรับที่จะทำเนื้อย่างน้ำตกกันละกันนะคะตามด้วยการซอยหอมแดงนะคะที่จะหั่นซอยแบบระมัดระวังเพื่อจะรักษานิ้วไว้ทำเมนูอื่นๆให้ท่านผู้ชมได้ดูต่อไปนะคะหั่นหอมเสร็จแล้วพี่ปูก็จะเอาใส่ชามนะคะปนกับพริกลาบนะคะที่พี่ปูมีของพี่ปูไว้ติดบ้านนะคะในนั้นก็จะมีข่ามีหอมแดงนะคะมีพริกขั่วนะคะมีกระเทียมนะคะที่ตำรวมกันไว้นะคะเดี๋ยวพี่ปูจะซูมให้เห็นใกล้ๆนะคะตอนพี่ปูปรุงรสนะคะพี่ปูก็ใส่น้ำปลานะคะทิพรสลงไปนะคะแล้วพี่ปูจะคนให้เข้ากันนะคะพริกลาบน้ำปลาแล้วก็หอมแดงที่พี่ปูซอยไว้นะคะยังจะตามด้วยมะนาวที่พี่ปูจะบีบเข้าไปน้ำกระเทียมดองนะคะแล้วก็ชิมให้ถูกใจเลยนะคะรสชาติเราชอบแบบไหนจัดไปค่ะแบบนั้นนะคะเอาแซ่บเข้าว่านะคะเดี๋ยวพี่ปูจะให้ดูความน่ากินของเนื้อพี่ปูก่อนนะคะน่ากินใช่ไหมล่ะคะในหม้ออบเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะไปยำน้ำตกกันเลยนะคะส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเราจะไปทำน้ำจิ้มแจ่วนะคะเราจะหั่นชิ้นตามความชอบของเราเลยนะคะบางคนเขาชอบบางนะคะแต่ว่าชิ้นใหญ่บางคนชอบหนาแต่ว่าชิ้นเล็กอันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะในส่วนของน้ำตกเนี่ยนะคะถ้าที่บ้านของพี่ปูจะไม่ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะแต่ว่าพี่ปูไม่รู้ว่าบ้านอื่นเขาเรียกแบบเดียวกับบ้านพี่ปูไหมถ้าบ้านพี่ปูใส่ข้าวคั่วเมื่อไหร่จะเรียกลาบทันทีนะคะพี่ปูจะเททุกอย่างลงชามแล้วนะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะในระหว่างนี้พอคนแล้วก็ชิมรสชาตินะคะถ้าถูกใจแล้วนะคะเราก็ใส่ใบผักของเราที่มีเตรียมไว้นะคะทั้งโหระพาผักชีใบยาวของแม่เนี่ยนะคะที่ไปแอบตัดของเขามาอีกแล้วนะคะคลิปนี้ของพี่ปูเป็นคลิปสั้นๆนะคะช่วงนี้พี่ปูจะกินของแซ่บบ่อยนะก็คือแบบว่าทานเก๊กฮวยวุ้นๆบ่อยหน่อยนะคะก็เลยมีเมนูมาฝากกันนะคะทุกอย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยดีกว่าค่ะเป็นไงคะพอลงจานและน่าทานใช่ไหมล่ะคะเจอกับผักสลัดที่คุณสามีปลูกเองนะคะแต่งจานจะเป็นผักแบบนี้บ่อยหน่อยนะคะช่วงนี้เพราะว่าเขาจะลงผักเป็นรุ่นๆนะคะแซ่บเหลือเกินเลยนะคะถ้าใครอยากกินก็จัดแบบพี่ปูสิคะจะไปยากอะไรล่ะคะเราก็เพิ่มเติมไปด้วยน้ำเก๊กฮวยนะคะเย็นๆที่เป็นวุ้นนะคะสดชื่นใจสักแก้วก็คงจะดีเหมือนกันนะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ